เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยแต่ก็คือสกินแคร์เยอะมากคือแบบว่าหาทำสุดๆเนาะวันนี้เราเป็นเด็กนักเรียนจากโรงเรียนบาบูทองคือบาบูทองสวัสดีครับทุกคนคุณอยู่กับฟาอิงพอดแคสต์และนี่คือ Skincare You May Know เรื่องราวของส่วนผสมและสกินแคร์ดังทุกคนครับอย่างที่เพื่อนๆที่อินสกินแคร์จะรู้กันนะครับในโลกนี้เนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 3-4 ประเทศใช่ไหมที่เป็นผู้นำของสกินแคร์ในยุคปัจจุบันละกันมีอะไรบ้างญี่ปุ่นเกาหลีสำหรับอิงอเมริกาก็เป็นนะครับแล้วก็ที่สำคัญและลืมไม่ได้เลยเนี่ยก็คือฝรั่งเศสเนาะจริงๆสำหรับอิงนะฝรั่งเศสถือว่าเป็นประเทศที่มีประวัติสกินแคร์ที่ยาวนานที่สุดเลยนะครับแล้วก็มีอิทธิพลมากที่สุดเลยต่อวงการสกินแคร์ณปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับอิงคิดว่าจริงๆแล้วbeauty standard หลายๆอย่างของยุคปัจจุบันนะมาจากประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสด้วยซ้ำตั้งแต่ศตวรรษที่ 17-18 นะหลายๆคนก็จะรู้จักชื่อนี้นะครับมารีแอนโทเนตเป็นราชินีของฝรั่งเศสในยุคนั้นนะครับแล้วเขาถือว่าเป็น beauty icon ของโลกตะวันตกณตอนนั้นเลยด้วยเขาเป็นคนแรกเลยนะครับที่ popularize หรือว่าให้กำเนิดคำที่เรียกว่า skincare routine นะครับพูดง่ายว่านางเป็นเหมือนกับคิมคาร์แดเชียนของยุคแล้วกันเนาะทุกคนเนี่ยจะต้องคอยจับตามองว่านางใช้อะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ตะกั่วนะครับเพื่อให้ได้ผิวขาวแบบที่เรียกว่า porcelain skin นะครับหรือว่าเซรามิกสีขาวไปจนถึงการที่นางเนี่ยชอบใช้น้ำมันหอมระเหยนะครับสำหรับทั้งสกินแคร์แล้วก็น้ำหอมเลยทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยในยุคนั้นนะครับเขาเรียกว่าเป็น perfume capital of the world มาจนถึงในศตวรรษ 19 นะครับก็มีนักเคมีดังๆอย่างเช่นยูจีน เรเมลนะครับเป็นคนแรกที่คิดค้นมาสคาร่าของโลกแล้วก็ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับก็มีแบรนด์ชื่อว่ากาแลงเป็นแบรนด์แรกนะครับที่ขายสกินแคร์ในท้องตลาดทั่วไปเลยมาจนถึงในศตวรรษที่ 20 นะครับแน่นอนว่าเป็นจุดกำเนิดของแบรนด์ดังมากมายที่เรารู้จักทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น La Roche-Posay Avène Bioderma แล้วอีกมากมายเลยแบรนด์เวชสำอางที่มาเซตมาตรฐานของสกินแคร์ในยุคปัจจุบันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาสำรวจกันแล้วกันนะครับว่าสกินแคร์ในฝรั่งเศสณปัจจุบันเนี่ยในปี 2023 นะครับในศตวรรษที่ 21 เนี่ยยังถือว่าเป็นผู้นำของสกินแคร์บนโลกนี้อยู่หรือไม่สำหรับทริปที่ผ่านมาเนี่ยอิงก็ได้ไปที่ฟาร์มาซีของ Forum des Halles นะครับเป็นหนึ่งในฟาร์มาซีที่ใหญ่ที่สุดในปารีสแล้วนะครับแล้วก็คนน้อยสะอาดมากๆเลยนะครับใครไปที่ปารีสเนี่ยอิงแนะนำว่าให้ลองแวะมาดูได้นะครับเป็นยานแม่สกินแคร์ของจริงเลยถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มจากหมวดซันสกรีนหรือว่ากันแดดกันก่อนเลยดีไหมขอจิบช็อกโกแลตก่อนนะครับว้าวหวานมากขอกินครัวซองก่อน หมดแล้วพอดแคสต์ที่แบบว่าอยากจะทำเป็น ASMR แบบคุณฟาโรสหมดแล้วเพราะเป็นคนเสียงดังทุกคนอย่าเพิ่งตกใจไปนะวันนี้เรามาในธีมแบบ ASMR ทางโปรดิวเซอร์เขาบอกว่าอยากให้อิงเนี่ยพูดเป็นแนวพอดแคสต์นะครับก็เลยมีความแบบกรุกกริกกรุกกริกกรุกกริกคือต้องบอกก่อนนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนอาจจะมีภาพจำนะว่าฝรั่งเศสเป็นประเทศที่อินกันแดดมากๆเก่งกันแดดสุดๆนะครับแต่จะบอกว่ามันไม่ได้เป็นแบบนี้มาตลอดนะทุกคนจริงๆแล้วฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศแรกๆของโลกเลยนะครับที่คิดค้นหรือว่าสร้างเทรนด์ของการอาบแดดนะครับแทนนิ่งขึ้นมารู้หรือไม่ว่า beauty standard นี้มันมาจากใครต้องขอบคุณผู้หญิงคนนี้นะครับโคโค่ชาแนลอันนี้คือรูปของนางจากช่วงปี 1920 ประมาณช่วงนั้นนะครับซึ่งเป็นรูปที่นางเนี่ยเพิ่งกลับมาจากการท่องเที่ยวในเมดิเตอร์เรเนียนบนยอทของนางนะครับแล้วก็ตอนลงมาเนี่ยนางผิวแทนมากนะครับและรูปก็คือไวรัลมากๆในช่วงนั้นนะครับมีเพื่อนของนางเป็นเจ้าชายคนหนึ่งนะครับพูดขึ้นมาว่า she invented sunbathing นางเป็นคนคิดค้นการอาบแดดหลังจากที่รูปนี้ออกมาเนี่ยทุกคนก็คือบ้าคลั่งแล้วก็อินการอาบแดดหรือว่าผิวแทนมากๆนะครับซึ่งควบคู่กับว่าในช่วงนั้นเนี่ยเป็นยุค industrial revolution พอดีนะครับหรือว่าช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยชนชั้นแรงงานเขาก็จะทำงานในโรงงานใหญ่ๆนะครับไม่มีแสงอาทิตย์เข้ามาเท่าไหร่ก็เลยมีผิวที่ซีดก็เลยเป็นจุดกำเนิดของ beauty standard ผิวแทนนั่นเองนะครับซึ่งเป็นอะไรที่เราต้องมานั่งแก้ไขกันทีหลังนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันตอนนี้แล้วเนี่ยแสง UV เป็นตัวร้ายสุดๆนะครับทำร้ายผิวก่อให้เกิดมะเร็งจุดด่างดำความหิวย่นต่างๆมากมายนะครับเอาจริงๆนะ Chanel
ปัจจุบันควรจะทำกันแดดแจกประชาชนนะครับเป็นการไถ่โทษมาดูตัวแรกกันนะครับตัวนี้เลย La Roche-Posay Anthelios 50 plus นะครับเป็น PA บวก 4 ด้วยนะมันเป็นหัวสเปรย์อย่างกระฉีดพื้นห้องน้ำฉีดซิงค์ทำความสะอาดอะไรเงี้ยอิงก็ไม่ค่อยชอบกันแดดที่เป็นสเปรย์เท่าไหร่ แต่สเปรย์อันนั้นที่หมายถึงก็คือสเปรย์อัดแก๊สที่มันเป็นเรียกว่าแอโรโซลนะครับขวดพวกนั้นเนี่ยมันสิ้นเปลืองมากเพราะว่าพอฉีดไปแล้วมันมี propellant เยอะ propellant คือสารที่ทำให้มันฟุ้งเข้าไปในอากาศเนาะเพราะฉะนั้นไอ้ความฟุ้งเนี่ยทำให้เราสูญเสียปริมาณกันแดดไปเยอะมากนะครับถึงขั้นที่หลายๆองค์กรนะครับ Cancer Council เนี่ยเขาก็ออกมาแนะนำเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะหวังผลการป้องกัน SPF จากกันแดดแบบแอโรโซลหรือขวดสเปรย์แบบนั้นนะครับแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ขวดสเปรย์แบบนั้นทุกคนมันไม่ได้อัดแก๊สมานะครับมันเป็นแค่เหมือนกับไม่มีอะไรที่สูญเสียไปในอากาศเลยมันฉีดลงไปบนผิวเราเลยนะครับแล้วอย่างที่ทุกคนรู้เนื้อก็ดีมากนะครับเป็นเนื้อ signature ของกันแดด La Roche อยู่แล้วนะครับก็มี Net Lock Technology ช่วยกันน้ำได้ดีมากๆเช่นกันนะครับตัวต่อไปนะครับที่ชื่อว่า SVR นะครับโอเค ตัวต่อไปนะครับเป็นแบรนด์ชื่อว่า SVR นะครับ Laboratoire Dermatologique นะครับเป็นแบรนด์ที่อิงเห็นหลายครั้งแล้วตอนไปฝรั่งเศสแต่ว่าไม่เคยหยิบมันเลยแล้วมันดังมากในฝรั่งเศสทุกคนเป็นแบรนด์ที่เราไม่เคยได้ยินเลยเนาะก็เลยไปสืบประวัติเขามาดูนะครับเขาบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งขึ้นในปี 1962 นะครับโดยซิโมนกับโรเบิร์ตเวเรเป็นเภสัช2 คนนะครับที่เขาบอกว่าเขาชอบเรื่องผิวหนังมากๆเลย SVR เนี่ยชื่อของเขานะครับมาจากคำว่า Serums Vitamin Repertoire Repairing Vitamin Serums นะครับคืออิงซื้อมาเพราะว่ามันเป็นกันแดดที่เขาเขียนว่า Ocean Respect นะครับหรือว่าเคารพทะเลแต่ว่าพอมาดูส่วนผสมแล้วนะอิงก็คิดว่าSVR กับอิงเนี่ยอาจจะมีความหมายให้กับคำว่า respect ที่ไม่ตรงกันสักเท่าไหร่นะครับอาจจะดูพจนานุกรมคนละตำรับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยใช้ฟิลเตอร์กันแดดหลักเป็น Zinc Oxide นะครับใครที่อยู่ในวงการผลิตกันแดดเนี่ยจะรู้เป็นอย่างดีเลยนะครับว่า Zinc Oxide เนี่ยจริงๆแล้วเป็นฟิลเตอร์ที่แย่ต่อทะเลประมาณหนึ่งนะครับอันนี้คือ MSDS นะครับเป็น Safety Data Sheet หรือว่าเป็นเอกสารที่เราได้จากบริษัทขายสารเคมีตัว Zinc Oxide นะครับทุกคนเห็นโลโก้นี้ไหมมันเป็นรูปปลาที่นอนตายอยู่แล้วข้างล่างเขียนว่า very toxic to aquatic life นะครับหรือว่าเป็นพิษอย่างมากต่อชีวิตสัตว์ทะเล with long lasting effects นะครับก็คือมีผลกระทบอย่างยาวนานและกว้างขวางนะครับมีอีกวิจัยหนึ่งนะครับทุกคนเห็นกราฟนี้ไหมมันเป็นกราฟที่เรามาเปรียบเทียบความท็อกซิกของสารกันแดดแต่ละตัวนะครับถ้าเกิดดูจากกราฟเนี่ยจุดที่มันขึ้นมาดำๆเยอะๆเนี่ยแปลว่าเป็นจุดที่พบความท็อกซิกหรือว่าความเป็นอันตรายต่ออะไรสักอย่างในทะเลนะครับซึ่งน้องซิงค์ออกไซด์ก็คือจุดดำเพียบเลยนะครับเยอะกว่าพวกฟิลเตอร์กันแดดแบบเคมีคอลซะอีกแต่หลายๆคนก็จะเห็นนะว่าแบรนด์ที่เขาชอบเคลมว่า Reef Safe แบบ Ocean Respect เคารพทะเลเนี่ยเขาก็มักจะใส่ร้ายพวกฟิลเตอร์เคมีเนอะแล้วก็มาใช้พวกซิงค์ออกไซด์แทนซึ่งอันเนี้ยอิงคิดว่ามันเป็นอะไรที่ย้อนแย้งมากๆเลยแล้วมันเหมือนเป็นการ cherry pick นะครับหรือว่าการเลือกแต่ data ที่มันจะมาสนับสนุนการตลาดของเราเท่านั้นโดยที่ไม่ได้ให้ผู้บริโภคได้เห็นภาพใหญ่เลยนะครับเนี่ยดูสิทุกคนแล้วด้วยความที่มันเป็นซิงค์ออกไซด์เนื้อมันก็จะแบบเนี้ยดูดินี่ไม่ใช่กระดาษแล้วนี่คือรองพื้นทุกคนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากเทรนด์ clean beauty ทุกคนตัวต่อไปนะครับทุกคน La Roche-Posay Hyaluron B5 Aqua Gel SPF 30 นะครับอันเนี้ยน่าสนใจมากๆเลยทุกคนมันเป็นกันแดดเนื้อใสเนื้อมันเป็นเจลสีแบบฟ้าๆแล้วก็พอทาไปเนี่ยก็คือไม่มีสีอะไรเลยนะครับซึมเข้าไปกับผิวได้ดีมากๆเลยอันนี้เป็นกันแดดนะทุกคนเชื่อไหมเหมือนเซรั่มเลยเขาก็ใช้ฟิลเตอร์กันแดดทั่วไปเลยนะครับมีทั้งรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่าปนๆกันนะแต่ว่าประสิทธิภาพการกันแสงก็ไม่ได้ดีมากนะครับได้แค่ SPF 30 เนาะ PA เขาก็ไม่ได้ให้มาด้วยนะว่าเท่าไหร่ถ้าเกิดวันไหนอยู่ในบ้านไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่ในห้องทั่วไปอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ริมหน้าต่างหรือโดนแสง UV เยอะๆนะยิ่งว่าตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ง่ายมากๆทุกคนทาแทนมอยส์เจอไรเซอร์ตอนเช้าแล้วก็อาจจะไม่ได้ต้องใช้กันแดดอะไรซ้ำเข้าไปอีกก็ได้นะครับหลายๆคนก็อาจจะมีคำถามนะว่ามันมีประสิทธิภาพการกันแสงได้จริงๆไหมถ้ามันเป็นเนื้อแบบนี้คำตอบก็คือมีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันแค่ต้องเซตตัวบนผิวเราให้สร้างฟิล์มให้ได้มันไม่ได้จำกัดเลยว่ามันต้องอยู่ในเนื้อแบบครีมเนื้อแบบอะไรก็ตามนะครับอันนี้ก็น่าสนใจดี
Helio Care กันแดดแบบวิตามินเจ้าแรกของโลกนะครับไปถึงยุโรปทั้งทีบ้านเกิดของเขาทั้งทีนะครับก็ต้องซื้อมาลองแล้วแหละเป็นอะไรที่อิงได้คำถามมาเยอะมากนะครับว่ามันได้ผลจริงไหมคือต้องบอกว่างานวิจัยของเขาอะมาแน่นพอสมควรนะครับเขาใช้สารสกัดตัวที่เรียกว่า Polypodium leucotomus extract นะครับหรือว่าเป็นต้นใบเฟิร์นนั่นเองแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนเนี่ยเขาก็ลองประเมินตัวเลขออกมาดูว่ามันประมาณ SPF เท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่ประมาณ SPF 5-7 นะครับคือน้อยไม่ได้เยอะเลยแต่ว่าก็เป็นอะไรที่สามารถกินเพื่อเสริมการทากันแดดในชีวิตประจำวันของเราได้เหมือนกันนะครับก็มี2สูตรนะครับจริงๆส่วนผสมคล้ายกันมากๆเลยตัวนี้เหมือนกับว่าจะมีวิตามินซีเพิ่มเข้ามานะครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่เน้นวิตามินดีเป็นหลักนะครับลืมไปเลยน้องคนนี้นะครับก็เป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสเช่นกัน จริงๆเหตุผลที่ไปทริปฝรั่งเศสทริปนี้ก็เพราะว่าเราต้องไปดู lab ที่คิดค้นตัวทั้ง Matrixyl แล้วก็ Encapsulated Retinol ของตัวนี้เลยนะครับหลายๆคนที่ดูวิดีโอลอนช์ตัวนี้อาจจะจำได้นะครับว่าเราส่งแบตช์ที่เราผลิตจริงแล้วขายจริงแบตช์แรกเนี่ยไปที่ฝรั่งเศสเพื่อวัดค่าความคงทนของตัว Retinol นะครับซึ่งผลเพิ่งมาเมื่ออาทิตย์ก่อนเลยนะครับ Retinol ของเราเนี่ย Encap อยู่แทบจะ 100% เลยทุกคนตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่ามันน่าจะคงเหลืออยู่ประมาณ 60-70% เพราะว่าเราเอาไปใส่ในสูตรนี้ซึ่งสูตรนี้เนี่ยมี active ingredient เยอะมากนะครับมันอาจจะเกิดปฏิกิริยากับกันและกันได้แต่ว่าพอวัดออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าเหลืออยู่ตั้ง 89 หรือประมาณ 90% เลยอะซึ่งแปลว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่เพื่อนๆได้ซื้อแล้วก็ไปใช้กันนะครับมี retinol อยู่ในนี้เยอะมากๆนะครับอิงก็คือกล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคำเลยว่าหวังผลได้จริงนะครับเอามาดู category ต่อไปนะครับ body care ละกันดีไหมตัวนี้ก่อนดีกว่าตัวจี๊ดตัวเต็งตัวตึงของเรานะครับเป็นของแบรนด์ Isis Pharma นะครับเป็นเวชสำอางอีกแบรนด์หนึ่งของฝรั่งเศสที่ดังมากๆเลยตัวนี้เนี่ยเขาใช้ยูเรีย50%ยูเรียเนี่ยเป็นสารตัวหนึ่งที่สามารถพบได้ในธรรมชาติของผิวของเราอยู่แล้วนะครับมันเป็นตัวที่ช่วยดึงน้ำเข้าผิวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีนะครับการที่เราใส่มาในเปอร์เซ็นต์ต่ำๆในสกินแคร์เนี่ยสามารถเป็น humectant เพิ่มความชุ่มชื้นได้แต่ถ้าใส่มาเยอะมากๆเลยเนี่ยมันก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวของเราได้เช่นกันนะครับก็เลยเป็นตัวที่เรามักใช้รักษาพวกขนคุดตามตัวนะครับเพราะว่าขนคุดเนี่ยเกิดจากผิวแห้งแล้วก็การผลัดเซลล์ผิวช้าในไทยเนี่ยกฎหมายก็คือยูเรียใส่ได้ไม่เกิน 5% ในสกินแคร์ทั่วไปนะครับก็ถือว่าต่ำนะครับแต่ว่าในไทยก็สามารถหา 20% ได้ตามร้านขายยาเช่นกันแต่ที่ฝรั่งเศสเขาไปถึง 50% เลยทุกคนแล้วอันเนี้ยไม่ได้ต้องเป็นแบบเภสัชจ่ายนะอันนี้คือซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเลยนะครับ 50% สูงมากทุกคนมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่หมอผิวหนังเนี่ยเขาใช้ในการทำ nail avulsion นะครับหรือว่าการถอดเล็บอะตัวนี้อิงก็ลองใช้ที่ต้นแขนติดกันทุกวันเลยวันละ2 ครั้ง เป็นเวลา1 อาทิตย์นะครับปรากฏว่าผื่นขึ้นแขนแดงแบบแสบคันสุดๆเลยนะครับจริงๆก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าเราเป็นคนที่อยากไปให้สุดนะครับอยากจะลองฤทธิ์ของตัวนี้ดูว่ามันเป็นยังไงแต่แนะนำว่าทุกคนอย่าหาทำเหมือนอิงนะใช้อาทิตย์ละ1 ครั้ง 2 ครั้งอย่างมากเลยนะครับสำหรับใครที่มีฝ่าเท้าที่แตกแล้วก็เหมือนเป็นชั้นๆน่ะเหมือนเซลล์ผิวมันไม่ค่อยผลัดตัวเองออกไปอ่ะเอาตัวนี้โบกลงไปเลยนะครับเลิศมากใครที่มีขนคุดปกติทั่วไปนะครับไม่ได้ต้องการอะไรที่แรงขนาดนี้ก็มีตัวนี้นะครับเป็นตัว Isdin Hydration นะครับ Ultra 30 Exfoliating Cream ตัวนี้ใช้ยูเรีย 30% นะครับกำลังพอดีพอประมาณตัวนี้ใช้มาจะหมดหลอดแล้วเนี่ยใช้ที่ต้นแขนเหมือนกันนะครับช่วงนี้คือขนคุดไม่ขึ้นเลยทั้งแขน2 ข้างซึ่งปกติทุกคนรู้ว่ามีปัญหาขนคุดเยอะมากแต่ว่าตั้งแต่ใช้ตัวนี้มาก็คือเวิร์กสุดๆนะครับแนะนำได้ถ้าเกิดใครต้องการอะไรที่เบาลงมากกว่านั้นอีกนะครับ Eucerin ที่นั่นเนี่ยเขาก็มี Urea Repair Plus 10% มาเช่นกันแล้วอันนี้เป็นแบบอัดกระป๋องนะครับว้าวมันออกมาเป็นแบบนี้ มันออกมาเป็นฟองๆแบบนี้เลยแล้วก็พอเกลี่ยลงบนผิวมันก็ซึมเข้าไปง่ายผิวนุ่มมากตกใจมากมันดีมากเลยอะหลังจากยูเรียส่วนผสมที่3คือกลิเซอรินนะมีแพนเทนอลในปริมาณเยอะเช่นกันนะครับช่วยดึงน้ำเข้าผิวแล้วก็ลดอาการอักเสบมีเซรามายด์ด้วยแล้วก็มีอะมิโนแอซิดเพียบเลยนะครับอาร์จินีนโซเดียม PCA sunflower seed oil ด้วยนะครับเปอร์เซ็นต์ยูเรียตรงนี้อาจจะน้อยนะครับแต่ว่าส่วนผสมเสริมอื่นๆมันดีมากทุกคนซึมเข้าไปในผิวเลยแต่ว่ายังมีความชุ่มชื้นหลงเหลืออยู่นะครับตัวนี้เวิร์กมาก Eucerin ตัวสุดท้ายนะครับของแบรนด์ Isis Pharma เช่นกันนะครับตัวนี้คือแบบตัวแม่จะแรงเพื่อ Glycolic Acid 25% แล้วหาซื้อได้ในร้านทั่วไปเลยนะครับ Glycolic Acid เนี่ยเป็นกรด AHA ที่มีความแรงที่สุดแล้วนะครับเพราะโมเลกุลมันจะเล็กเนอะผลัดเซลล์ผิวได้ดีมากๆนะครับเปอร์เซ็นต์ที่ใช้ at home หรือที่บ้านเนี่ยมันไม่เกิน 10% นะครับ 10% คือถือว่าสูงมากๆและ 20% ขึ้นไปเนี่ยเรามักจะเจอได้ในคลินิกนะครับต้องแบบเป็นผู้เชี่ยวชาญที่รู้
รู้การใช้กรดแล้วก็ใช้ให้เรานะครับแต่ฝรั่งเศสคือหา 25% ได้ในร้านทั่วไปเลยอิงตกใจมากนะครับก็คือทำให้ตั้งคำถามมาเหมือนกันแล้วว่าผู้บริโภคฝรั่งเศสเนี่ยเขามีความรู้เรื่องส่วนผสมมากน้อยแค่ไหนคือถ้าเกิดของพวกนี้มันหาซื้อได้ง่ายขนาดนี้ผู้บริโภคต้องมีความรู้ประมาณ1เลยนะไม่งั้นก็คือใช้อันนี้ที่หน้าแหกได้เลยนะแต่ว่าถ้าตัวนี้ขายที่ไทยก็คืออิงว่าควรจะมี BA หรือใครสักคนที่อยู่ตรงนั้นคอยแนะนำอย่างดีเลยนะครับหลังกล่องเขาเขียนว่า apply in the evening on the face 2 to 3 times a week เยอะอยู่นะทาบนหน้าอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยrub the product into the skin no need to rinse ก็คือไม่ต้องล้างออกนะครับแต่ว่าเนื้อเป็นโลชั่นชุ่มชื้นมากเลยนะครับล้อเล่น อุ๊ยแสบจริงตื่นเต้นมันได้ผลจริงทุกคนเมื่อกี้ยิบเลยต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลิตภัณฑ์ La Roche-Posay อีก2ตัวนะครับที่ซื้อมาเพราะว่าตอนแรกได้คิดว่าน่าสนใจมากเลยแต่ว่าตัวหนึ่งก็คือดีจริงแต่อีกตัวหนึ่งคือแบบเฟลมากนะครับมาเริ่มจากตัวที่เฟลก่อนเลยดีกว่า Cica Plus Gel B5 นะครับทุกคนมันเป็น spin off มาจากตัว La Roche-Posay Cica Plus Balm B5 ซึ่งตัวนั้นอิงชอบมากใช้เกือบทุกวันเลยนะครับเพราะว่าเป็นบอมที่ชุ่มชื้นมากๆแล้วก็เซ็ตตัวดีนะครับผิวไม่มันเยิ้มระหว่างวันแต่ว่ารู้สึกชุ่มชื้นสุดๆนะครับไปเจอตัวนี้มานะครับเป็น Cica Plus Gel ก็คือส่วนผสมเนี่ยเหมือนกับตัวบอมเลยแต่ว่าแค่มาในรูปแบบ vehicle แบบเจลนะครับซึ่งหลายๆคนก็จะคิดว่าเฮ้ยมันต้องเหมาะกับคนผิวมันแน่ๆเลยมันทำมาสำหรับ climate ของประเทศไทยหรือเปล่านะครับตอนแรกก็คิดอย่างนั้นจ้าแต่ว่าคือทุกคนมันเป็นเบสซิลิโคนซึ่งอิงไม่ได้อะไรกับซิลิโคนทุกคนรู้ว่าอิงรักซิลิโคนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอิงว่าครั้งเนี้ยมันเกินไปนิดนึงมันหาสัดส่วนของซิลิโคนไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับคือเนี่ยอิงเพิ่งทาลงไปอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนผิวตอนทาเป็นยังไงหลังจากทา8 ชั่วโมงก็เป็นอย่างนั้นมันไม่มีความซึมลงสู่ผิวใดๆเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ Cerium DS Cream นะครับตัวนี้ดีมากทุกคนตัวนี้เขาบอกว่าเขามีส่วนผสมฮีโร่อยู่3ตัวแรกคือ Thermal Dermobiotic นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบน้ำแร่ของเขานะครับที่เขาบอกว่าช่วยลดความแดงช่วยลดอาการแบบผิวลอกเป็นขุยๆได้นะครับมี Pyroxalutamine ตัวนี้เนี่ยก็ช่วยลดแบคทีเรียบนผิวได้เช่นกันนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมี Zinc ตัวนี้ช่วยลดความมันของผิวแล้วก็ช่วยลดความอักเสบต่างๆได้เช่นกันนะครับตัวนี้อยากให้เอาเข้าไทยมากอิงว่าจะเหมาะกับคนที่มีผิวระคายเคืองมากๆเลยนะครับแล้วก็เนื้อมันอิงว่าซึมง่ายแล้วก็ใช้ง่ายกว่าตัว La Roche Balm B5 ที่ขายอยู่ในไทยด้วยนะครับโอเคหมวดต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู body odor แต่ว่าระงับกลิ่นตัวกันเพราะว่าฝรั่งเศสมีขายพวกนี้เยอะมากตามงานวิจัยเนี่ยเขาชี้ว่าคนยุโรปเนี่ยมีจีนตัว ABCC11 ที่ทำงานแบบหนักมากๆเลยนะครับทำงาน OT สุดๆมันเป็นจีนที่จะกำหนดว่าคนเราเนี่ยจะมีกลิ่นตัวหรือว่ากลิ่นรักแร้หรือไม่นะครับซึ่งงานวิจัยชี้ว่ามากกว่า 80% ของคนยุโรปเนี่ยมีจีนตัวนี้อยู่นะครับตัวหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจนะครับคืออันนี้เลยชื่อว่าแบรนด์ Etiaxil เหรอครับไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เคยเห็นแบรนด์นี้มาก่อนเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็น shower gel นะครับที่ผสม deodorant เข้าไปด้วยก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นเจลอาบน้ำหรือว่าโฟมอาบน้ำที่ช่วยระงับกลิ่นกายด้วยนะครับเขาใช้ส่วนผสมของ Zinkedone นะครับตัวนี้มาจาก Solabia Group เป็นบริษัทขายสารเคมีที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับเขาบอกว่าเป็นการผสานระหว่าง Zinc กับ LPCA นะครับคือตัว Zinc เนี่ยจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ลดซีบัมในขณะที่ตัว PCA เนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็เสริมเกราะป้องกันผิวได้นะครับตัวนี้ยังไม่เคยลองใช้เลยแต่ว่าเดี๋ยวจะกลับไปลองนะครับคิดว่าน่าจะเห็นผลดีประมาณนึงเลยเราชอบที่เขามีตัวเลือกเยอะมากในแง่ของ deodorant กับ antiperspirant นะครับแบบ Bioterm ก็ทำ antiperspirant ใช้อลูมิเนียมนะครับอันนี้ La Roche-Posay เขาก็ทำเป็นเหมือนสติ๊กเหมือนกันนะครับอันนี้เป็น deodorant นะครับแบรนด์ไม่ถึงอังในฝรั่งเศสทุกแบรนด์มีเมคอัพไลน์หมดเลยนะครับ Uriage อันนี้ก็เป็นแบรนด์ไม่ถึงอังเหมือนกันนะครับเขาทำสิ่งที่เรียกว่า By Stick Local Skincare นะครับ dries purifies covers ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นยาแต้มสิวอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคอนซีลเลอร์แบบสติ๊กนะครับเฮ้ยคอนเซปต์เขาแบบแตกต่างนะอิงว่าในฝั่งที่เป็นยาแต้มสิวนะครับเขาก็จะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เยอะมากอันนี้ก็คือแบบมันจะทำให้สิวแห้งเร็วนะครับแต่ว่าก็จะสามารถรบกวนเกราะป้องกันผิวได้เนอะมี glycolic acid ปริมาณเยอะนะครับเป็น HA มี malic acid ด้วยนะครับมี salicylic acid อีกนะครับแล้วก็มีสารสกัดตัวหนึ่งที่เป็นรากชะเอมเทศที่สามารถช่วยลดอาการอักเสบได้นะครับโดยรวมก็คือน่าจะเป็นยาแต้มสิวที่แบบทำงานอย่างรวดเร็วคือเห็นผลเร็วเลยอันเนี้ยแต่ว่าพอใช้ด้านนี้เสร็จเนี่ยเขาก็ให้ตามด้วย
เอ้ยฉันทำมันพัง หลุดออกมาเลย เนี่ยกำลังจะพูดต่อเลยว่าแพคเกจจิ้งของฝั่งเมคอัพเวชสำอางทำออกมาได้ห่วยแตกมากทุกอันเลยทุกคนโดยรวมแล้วก็คงใช้ยารักษาสิวหรือว่าอะไรที่มันลองเทอมกว่านี้เพื่อคุมไม่ให้สิวเกิดขึ้นใหม่ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าวันไหนรู้สึกว่ามันมีสิวเม็ดนึงที่มันแบบยิ่งใหญ่มากๆเลยก็แต้มได้นะครับแล้วก็ตามด้วยสิ่งนี้ได้แต่ว่าไม่ได้อยากจะให้ใช้สิ่งนี้เป็นตัวหลักในการรักษาสิวของคุณนะครับเดือนก่อนนู้นเรารีวิวแพคเกจจิ้งของฝั่งญี่ปุ่นไปใช่ไหมก็คือประทับใจมากฝรั่งเศสนะที่ทำกับเมคอัพนะทุกคนมันป๊อกแป๊กแบบว่าคำถามใหญ่ที่หลายๆคนมีเนี่ยก็คือเวชสำอางเนี่ยทำเมคอัพที่เหมาะสมกับผิวแพ้ง่ายมากกว่าเมคอัพทั่วไปหรือเปล่านะครับอย่างในแพคเกจจิ้งทั้งหมดตรงนี้เขาเคลมแรงมากนะครับว่า formulated to minimize risks of allergic reactions ก็คือ formulate มาให้ลดโอกาสการแพ้ได้มากที่สุดนะครับมีเขียนว่า non comedogenic ไม่อุดตันนะครับ allergy tested แล้วก็ sensitive skin คือเคลมแรงมากนะครับในมุมมองของอิงนะเอาตรงๆเลยนะอิงว่ามันไม่ได้ต่างจากเมคอัพทั่วไปสักเท่าไหร่เพราะเมคอัพทั่วไปเนี่ยเขาก็คำนึงถึงเรื่องพวกนี้ประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีใครที่อยากจะทำเมคอัพที่มันอุดตันออกมาขายหรอกและการใช้เมคอัพเวชสำอางเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการการันตีนะครับว่าคุณจะไม่อุดตันหรือคุณจะไม่เกิดอาการแพ้เพราะว่าอาการพวกนี้มันเป็นอะไรที่แล้วแต่บุคคลมากๆนะครับถ้าเกิดจะให้เรทนะครับสกินแคร์ฝรั่งเศสในปี 2023 นะคิดว่าในแง่ของส่วนผสมวิจัยแน่นมากๆนะครับไม่ได้เหมือนเกาหลีญี่ปุ่นในแง่ของการอินโนเวทอะไรใหม่ๆแต่ว่าจะเน้นส่วนผสมที่มีประวัติการใช้ยาวนานมีวิจัยสนับสนุนเยอะเลยนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยสูงมากๆแล้วก็เห็นผลจริงเวชสำอางคือการที่ต้องวิจัยให้เยอะมากๆเพื่อให้รู้จริงๆว่ามันปลอดภัยและเห็นผลจริงสำหรับผิวนะครับคือพูดง่ายๆมันมาจากยามันเหมือนเป็นการอัดแอปยามาทำสกินแคร์นะครับก็จะเป็นอะไรที่อิงเห็นว่าแตกต่างจากเกาหลีกับญี่ปุ่นอย่างชัดเจนตอนที่คลิปนี้ลงอยู่นะครับอิงน่าจะอยู่อเมริกานะครับปีนี้บินไม่หยุดบินเหมือนนกพนักงานไม่พอใจ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากให้ซื้ออะไรจากอเมริกากลับมารีวิวเพิ่มเติมทำคลิป unboxing แบบนี้ก็บอกให้อิงดูได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อิงได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเพื่อนทุกคนแล้วไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับบ๊ายบาย Skincare you may know